ทุกคนที่คุณพบล้วนแล้วแต่มีเหตุผลในชีวิตบางคนเข้ามาเนี่ยเพื่อสอนให้เราเติบโตบางคนเข้ามาเพื่อทำร้ายคุณบางคนเดินเคียงข้างในวันที่คุณลำบากที่สุดแต่บางคนกลับหายไปทันทีที่ความยากลำบากปรากฏตัวขึ้นบางคนเข้ามาเป็นความสุขบางคนเข้ามาเป็นบาดแผลแต่ทุกคนเข้ามาเพื่อสอนบางคนสอนให้เรารักบางคนสอนให้เราให้อภัยบางคนสอนให้เราอดทนและบางคนสอนให้เราเจ็บปวดเพื่อที่วันหนึ่งเราจะไม่ทำให้ใครต้องมาเจ็บแบบนั้นอีกและไม่ว่าเขาจะมาดีหรือมาร้ายขอให้คุณขอบคุณเขาทุกคนเพราะเขาคือบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตให้เราเป็นเราแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน